ต่อเข้าโอ้พระเจ้าจอร์ดมันยอดมาก นี่คือขาออกนะครับขาเข้าก็จะมีอันนี้เป็นไฟ DC อันนี้ก็จะเป็นตัวเก็บเป็นฮาร์ดดิสก์เก็บของข้อมูลที่ออกไปตรงนี้นะครับเส้นนี้สั่งซื้อมา148 บาทนะครับทั้งหมดเนี่ย148 บาทนี่ก็เสียบเข้าจอมอนิเตอร์นี่ก็ power supply นี่ก็เข้า Apple นะครับ Okay. Yeah. Wow. นี่คือ HDTV cable สำหรับใช้ต่อจาก Apple เข้าคอมพิวเตอร์หรือเข้ามอนิเตอร์นะครับหรือเขาเรียกว่าเป็นวิดีโอ Plug and Play นะครับ 2 เมตรนั่นคือ2 เมตรนะครับเขาบอกอย่างนี้นะฮะวิธีการต่อก็คือเสียบซอสเข้า HDMI เข้าที่เสียบซอสเข้าที่คือ power supply เข้าที่ USB นะครับคือตัวหนึ่งตัวแรกตัวที่2ก็คือเสียบเข้าเอาสายของ Lighting เสียบเข้ากับอุปกรณ์ Apple นะครับและตัวสุดท้ายคือตัวที่ใหญ่ที่สุดก็คือตัว HDMI เสียบเข้าหลังมอนิเตอร์นะครับแล้วก็เปิดวงจรต่างๆก็จะได้รูปภาพและนี่ยังไม่ได้แกะนะครับยังมีการซีนกันอยู่เดี๋ยวจะมาแกะดูนะครับจะแกะดูนะครับว่ามันจะแกะออกยังไงจริงมีคัตเตอร์ไม่มีนะมีกรรไกรก็มีเส้นนี้สั่งซื้อมา148 บาทนะครับทั้งหมดเนี่ย148 บาทนี่ก็เสียบเข้าจอมอนิเตอร์นี่ก็ power supply นี่ก็เข้า Apple นะครับแล้วเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต่อพ่วงนี่จะแตกต่างออกไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะต่อเข้าตัวที่เป็นตัว Capture Recorder Capture Recorder ก็คือตัวนี้เนี่ยก็คือตัวนี้จะต่อเข้าจอมอนิเตอร์อันนี้ผมเป็น power supply อันนี้เป็น output ออกไปส่วน input ก็จะเข้าด้านนี้แล้วก็จะมีไมค์และตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บข้อมูลก็คือว่าถ้าเปิดตัวนี้ปุ๊บเสียบตัวนี้เข้าเสียบตัวนี้เข้าด้านนี้นะครับก็จะเป็นเสียบต้องเสียบให้แน่นๆนะครับแล้วก็ต่อเข้าจอทีวี
จอมอนิเตอร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับ Okay. Yeah. หลังจากต่อแล้วนะครับจะเป็นเช่นนี้นะนี่นะเราก็จะเล่น ROV ได้สบายๆนะครับ ROV ผ่านจอ iPad โดยขยายไว้หน้าจอตัวใหญ่นะครับเห็นไหมจริงๆเสียงมันต้องออกนะครับเสียงมันต้องออกแต่ว่านี่เราไม่ได้เปิดเสียงทำไมเสียงไม่มีล่ะต้องมีเสียงออกนะครับตอนนี้เสียงยังไม่ออกนะครับวิธีการต่อก็คือต่อเข้านี่คือขาออกนะครับขาเข้าก็จะมีอันนี้เป็นไฟ DC นี่ก็จะเป็นตัวเก็บเป็นฮาร์ดดิสก์เก็บของข้อมูลที่ออกไปตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นปุ่มกด Record นะครับนี่ก็จะเป็นไมค์ในการพูดแทรกเข้าไปได้เลยทันทีนะครับนี่ก็เป็น Output เข้าตัวมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเสียงยังไม่ออกเดี๋ยวขออนุญาตดูเรื่องเสียงก่อนนะครับเสียงมาแล้วครับนี่คือเสียงเวลาถ่ายทำนะครับนี่คือการเตรียมตัวบันทึกนะครับและนี่คือไมค์นะครับที่เราจะบันทึกเราก็มาเปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์สวัสดีครับและเดี๋ยวก็จะเป็นการบันทึกเข้าไปในนี้นะกด Record หน้าจอนี้ก็กำลังเริ่มบันทึกนะครับแล้วก็รับของรางวัลกันก่อนก็มีประกาศเกมต่างๆนะครับกดรับของรางวัลก่อนนะจะเอาไอเทมไหนดีนะอันนี้เราก็เอาลูกแก้วแล้วกันนะครับกดรับของรางวัลเยอะแยะนะครับกดรับของรางวัลเยอะแยะเลยนะรับไอเทมเริ่มเข้ามานี่ก็ของรางวัลเยอะแยะนะครับ
รับไม่หวาดไม่ไหวนี่เล่นแบบฟรีๆนะครับฟรีๆอย่างเดียวโอ้โหตั้ง 20,000 เห็นไหมครับเหรียญได้ตั้ง 21,400 เนี่ยโอ้โหซื้อได้อีกเยอะเลยนะฮะซื้อตัวฮีโร่นี้ได้สบายๆเลยนะครับซึ่งฮีโร่นี่เห็นไหมว่าได้เยอะแยะเลยนะจอนี้ก็กำลังเริ่มบันทึกนะครับแล้วก็รับของรางวัลกันก่อนก็มีประกาศเกมต่างๆนะครับกดรับของรางวัลก่อนนะจะเอาไอเทมไหนดีนะอันนี้เราก็เอาลูกแก้วแล้วกันนะครับกดรับของรางวัลเยอะแยะนะครับกดรับของรางวัลเยอะแยะเลยนะเริ่มเข้ามานี่ก็ของรางวัลเยอะแยะนะครับรับไม่หวาดไม่ไหวนี่เล่นแบบฟรีๆนะครับฟรีๆอย่างเดียวโอ้โหตั้ง 20,000 เห็นไหมครับเหรียญได้ตั้ง 21,400 เนี่ยโอ้โหซื้อได้อีกเยอะเลยนะฮะซื้อตัวฮีโร่นี้ได้สบายๆเลยนะครับซึ่งฮีโร่นี่เห็นไหมว่าได้เยอะแยะเลยนะครับเพิ่มสะสมเงินอีกเล็กน้อยก็จะได้ตัวสุดเพิ่มกดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ